ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการเรียกลินเทซี่นะครับเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเข้าพบเพื่อประท้วงและบอกกับเธอว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังทำสงครามลูกผสมกับรัสเซียนะครับและแท้ที่จริงแล้วได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในความขัดแย้งพร้อมเน้นย้ำว่ามาตรการตอบโต้นั้นจะมีตามมาอย่างแน่นอนเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้เกิดเหตุนะครับมีการโจมตีพื้นที่ไครเมียนะครับซึ่งเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธแอคแท็กซิมที่จัดหาโดยสหรัฐอเมริกาก็เลยทำให้ชาวบ้านอย่างน้อย4 รายเสียชีวิตนะครับและก็มีบาดเจ็บอีก151 คนซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยก็บอกว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีเด็ก2 รายอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับจากการโจมตีเมืองเซวัสโตโปเมื่อวันที่23 มิถุนายนที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยเทซี่เนี่ยนะครับก็ถูกเรียกเข้าไปพบแล้วเธอก็บอกเนี่ยครับบอกว่าสหรัฐรู้สึกเสียใจต่อการเสียชีวิตใดๆของพลเรือนในขณะที่ทางด้านแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าสหรัฐเนี่ยมอบอาวุธให้กับยูเครนเพื่อที่ยูเครนนั้นจะปกป้องดินแดนอธิปไตยของตนเองหนึ่งในนั้นรวมถึงไครเมียในขณะที่ทางด้านพลตรีชาลีไดเอสโฆษกของเพนทากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ออกมาระบุนะครับว่ายูเครนเนี่ยเป็นคนตัดสินใจในเป้าหมายต่างๆด้วยตนเองและดำเนินการปฏิบัติการทางทหารด้วยตนเองสหรัฐอเมริกาไม่เกี่ยวนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเน้นย้ำความเสี่ยงของสงครามในวงกว้างนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจทางนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแม้เขาเคยบอกว่ารัสเซียเนี่ยไม่ต้องการมีความขัดแย้งกับพันธมิตรนาโต้ที่นำโดยสหรัฐในขณะที่โจไบเดนเองผู้นำสหรัฐเนี่ยก็ปฏิเสธส่งทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปสู่สมรภูมิรบนะครับปูตินเองนั้นเนี่ยเคยบอกเนี่ยครับว่าสงครามยูเครนเนี่ยในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้อย่างกว้างๆเนี่ยกับสหรัฐซึ่งเขากล่าวหาว่ามีการเพิกเฉยต่อผลประโยชน์ของรัสเซียรวมถึงเวลานี้เนี่ยครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะฉีกรัสเซียออกเป็นชิ้นๆและยึดทรัพยากรธรรมชาติของรัสเซียหลังจากที่สหรัฐนั้นก็ไฟเขียวให้ยูเครนเนี่ยใช้อาวุธบางอย่างโจมตีโดยตรงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียแล้วนี่แหละครับนี่ก็คือมีการนำเอาแอคแท็กซิมนะครับที่มีพิสัยทำการสูงถึง300 กิโลเมตรรวมถึงอาวุธพิสัยไกลอื่นๆนั้นเนี่ยเริ่มที่จะดำเนินการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่และดินแดนของรัสเซียนะครับแล้วก็เกิดความสูญเสียรัสเซียนั้นก็บอกว่าสหรัฐนั้นอาจจะต้องร่วมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยครับประเด็นเรื่องของรัสเซียกับทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์จะเห็นว่าถ้าเกิดไปดูสัดส่วนการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยทั้งรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นคิดเป็นสัดส่วนราวๆ 88%ของอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดบนโลกแต่ว่าทั้งสองชาติเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขในการที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์อย่างทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าอาจจะมีการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ยุทธศาสตร์เพิ่มเติมในอีกไม่อีกกี่ปีข้างหน้าเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของการคุกคามจากทางการของรัสเซียจีนแล้วก็รวมไปถึงชาติอื่นๆนะคะขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ในบางช่วงบางตอนบอกว่าจริงๆแล้วรัสเซียไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการที่จะโจมตีเข้าไปที่ยูเครนหรือเป็นการประกาศชัยชนะแต่ว่าก็ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายนิวเคลียร์ของรัสเซียสอดคล้องกันกับที่อังเดรคาตาโปลอฟประธานคณะกรรมาการกลาโหมของสภาผู้แทนราษฎรของรัสเซียให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีภัยคุกคามใดๆเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกรอบเวลาในการตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งการทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับนโยบายถ้าย้อนกลับไปจะเห็นว่านโยบายนิวเคลียร์นะคะเมื่อปี 2020 ของรัสเซียเคยกำหนดว่าผู้นำของประเทศจะมีการพิจารณาในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็ต่อเมื่อเป็นการตอบโต้การใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธในการทำลายล้างอื่นๆในขณะที่รัสเซียนั้นตกอยู่ในภาวะความเสี่ยงค่ะครับคือบรรดาสายแข็งเนี่ยนะครับของรัสเซียเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ากระบวนการขั้นตอนเนี่ยในการที่จะให้ผู้นำของประเทศเนี่ยตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันใช้เวลานานไปนะครับถ้าอยู่ในภาวะที่จำเป็นเนี่ยก็ควรที่จะต้องลดขั้นตอนแล้วก็ให้ผู้นำประเทศนั้นเนี่ยสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้นก็เลยจะมีการดำเนินการเนี่ยการแก้ไขกระบวนการขั้นตอนเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซานดราวูซิตผู้นำของเซอร์เบียให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับของอังกฤษบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีการขายกระสุนเนี่ยรวมกันหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับให้กับชาติตะวันตกซึ่งตรงนี้แหละคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อมวลชนเนี่ยไปออกรายงานข่าวว่าเซอร์เบียเนี่ยขายอาวุธให้กับชาติตะวันตกและชาติตะวันตกเนี่ยเอาอาวุธเหล่านั้นเอากระสุนเหล่านั้นเนี่ยไปส่งให้กับยูเครนรบในสมรภูมิรบกับรัสเซีย
ทางด้านอเล็กซานดรา วูซิตนั้นก็บอกว่าตามที่มีการรายงานข่าวเนี่ยนะฮะว่าเซอร์เบียเนี่ยส่งออกอาวุธเนี่ยนะครับผ่านประเทศที่ 3 มูลค่ากว่า800 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ 31,000 ล้านบาทนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงตัวเลขเนี่ยค่อนข้างตรงตามความเป็นจริงนะครับก็บอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะได้เงินมาสำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องของการส่งออกกระสุนเรื่องของส่งออกอาวุธนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราไม่เคยส่งออกไปให้กับยูเครนหรือว่ารัสเซียโดยตรงแต่เรามีสัญญาหลายฉบับกับสหรัฐอเมริกากับสเปนแล้วก็กับเช็กซึ่งพวกเขาจะเอากระสุนไปทำอะไรต่อนั้นเนี่ยเราไม่รู้อเล็กซานดรา วูซิตบอกเราขายจริงแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อนั้นและมันมีโอกาสที่จะถูกส่งไปในส่วนของประเทศยูเครนเซอร์เบียดำเนินนโยบายการทูตที่ละเอียดอ่อนมาอย่างยาวนานโดยพยายามสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปควบคู่กับการตอบรับจากการลงทุนของจีนและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลรัสเซียนะครับเซอร์เบียเป็นเพียง2ประเทศในยุโรปที่ร่วมกับเบลารุสนะครับไม่ร่วมคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งสหรัฐและพันธมิตรในยุโรปเป็นแกนนำในการที่จะคว่ำบาตรเนี่ยปรากฏว่าเซอร์เบียก็ไม่เอาด้วยแต่ว่ารัฐบาลเซอร์เบียนั้นเนี่ยก็ประนามปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในที่ประชุมของสหประชาชาติก่อนหน้านี้ครับนอกจากนี้นะคะก่อนหน้าที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เนี่ยถึงประเด็นเรื่องของการส่งอาวุธให้กับทางการของยูเครนแล้วยูเครนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธที่สหรัฐอเมริกานั้นส่งให้หรือว่าจัดหาให้ในการโจมตีกองกำลังรัสเซียทุกพื้นที่ข้ามพรมแดนไปในรัสเซียเรื่องนี้นะคะทำให้ทางการของเกาหลีเหนือออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็จากการที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Theodore Roosevelt ของกองทัพสหรัฐเดินทางไปถึงเมืองท่าปูซานของเกาหลีใต้ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้เขาจะมีการซ้อมรบกันระหว่างเกาหลีใต้รวมไปถึงญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะทางด้านของคิมคังอิลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของเกาหลีเหนือบอกว่าการที่สหรัฐอเมริกามีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินมายังบริเวณคาบสมุทรเกาหลีถือเป็นการแสดงพลังที่อันตรายมากและเป็นโอกาสที่จะเป็นการเปิดประตูให้เกาหลีเหนือนั้นสามารถป้องปรามครั้งใหม่อย่างรุนแรงด้วยค่ะครับไปดูความเคลื่อนไหวของสสในเยอรมนีกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นอเล็กซานเดอร์โดบรินนะครับซึ่งเป็นประธานสสพรรคสหภาพสังคมคริสเตียนหรือว่า CSU ในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในเยอรมนีนั้นเนี่ยครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า2 ปีแล้วนับจากสงครามรัสเซียยูเครนเปิดฉากถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลนั้นควรทบทวนนโยบายสวัสดิการที่มอบให้กับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนแล้วก็กำหนดให้เงื่อนไขเนี่ยให้ชาวยูเครนที่ไปอยู่ในเยอรมนีเนี่ยต้องทำงาน